ผมมีความตั้งใจจะพูดถึงเรื่องอุทยานราชภัฏนะครับที่มีประเด็นเรื่องการคอร์รัปชันแต่ผมไม่พูดก็ได้ครับเพราะผมก็คิดว่าสังคมคงรู้อยู่แล้วว่าเป็นใครแต่ผมต้องการชี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและผมต้องการฝากเข้าไปถึงคณะรัฐมนตรีเราต้องยอมรับกันตามตรงครับท่านประธานว่าปัญหาของประเทศไทยในวันนี้ไม่ใช่เราไม่รู้ว่ามีการคอร์รัปชันแต่ปัญหาคือว่าเมื่อเรารู้ว่ามีการคอร์รัปชันแล้วเราจะจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไรเพราะที่ผ่านมาคนใกล้ชิดของคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วไม่สามารถกลไกยุติธรรมไม่สามารถดำเนินการกับคนเหล่านี้ได้เลยท่านประธานที่เคารพครับผมกรุงศรีวิไลครับ